มใจไทยเป็นหนึ่งตราตรึงซึ่งความเป็นเยาวชนรวมใจไทยเป็นหนึ่งกองทัพเรือทัศนศึกษานอกสถานที่เราไปติดตามน้องๆจากชายแดนใต้กันครับว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือพาน้องๆไปทัศนศึกษาที่ไหนกันบ้างไปติดตามกันเลยครับสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ช่องซ่องสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัฒนาสุขลงเป็นเยาวชนโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งกองทัพเรือรุ่นที่1ประจำปี 2562 ขอขอบคุณไทยทีวีสีช่อง 3 ที่ให้ความอนุเคราะห์แก่เยาวชนได้เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่ทำให้เยาวชนได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆอีกทั้งยังให้โอกาสกับเด็กในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เข้ามาศึกษานอกพื้นที่ค่ะสุดท้ายนี้ขอมอบของที่ระลึกเพื่อแทนคำขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานต่อไปค่ะสถานีต่อไปที่ไหนติดตามได้ตอนหน้าครับน้ำพระทัย